ในขณะที่คุณกำลังนั่งดูทีวีอยู่บนโซฟาคุณได้ยินเสียงเคาะประตูตำรวจมาถึงเพื่อจับกุมคู่สมรสของคุณในข้อหาฆาตกรรมเป็นเรื่องน่าตกใจมากสำหรับข้อกล่าวหานี้จากประสบการณ์คู่รักของคุณเป็นคนที่อ่อนโยนและเป็นมิตรมาตลอดและคุณนึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาก่อเหตุฆาตกรรมอันน่าสยองแต่หลักฐานนั้นเล่นเอาขำไม่ออกลายนิ้วมือของเขาถูกพบบนมีดที่ใช้ก่อเหตุเขายืนกรานว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์ผมรู้ว่ามันฟังดูแย่แต่เชื่อผมเถอะเขากล่าวไม่งั้นใครจะเชื่อคุณควรเชื่อเขาไหมทั้งที่หลักฐานมัดตัวเขามีแนวโน้มว่าเขาผิดใช้เวลาคิดสักนิดว่าคุณจะเชื่ออะไรในสถานการณ์แบบนี้ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่นักปรัชญาเรียกว่าจริยธรรมแห่งความเชื่อซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของการศึกษาว่าเราควรกำหนดรูปแบบความเชื่ออย่างไรและเรามีพันธะทางจริยธรรมที่จะเชื่อบางสิ่งหรือไม่คำถามนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่คุณควรทำเลยไม่เกี่ยวกับการที่คุณตัดสินว่าคู่ของคุณมีความผิดในชั้นศาลหรือไม่เพราะสุดท้ายแล้วคุณก็ไม่ได้อยู่ในคณะลูกขุนในการพิจารณาคดีของเขาถ้าจะพูดให้ถูกคือมันเกี่ยวกับสิ่งที่จะเชื่อว่าเป็นความจริงถ้างั้นคุณพิจารณาจากปัจจัยอะไรบ้างล่ะสิ่งที่ชัดเจนที่สุดน่าจะเป็นหลักฐานทั้งนี้ทั้งนั้นการเชื่อบางสิ่งบางอย่างคือการทำให้มันเป็นจริงนิยามคำว่าหลักฐานก็คือข้อมูลทั้งหมดที่ช่วยเราค้นหาความจริงได้จากนิยามนี้นักปรัชญาบางคนจึงสรุปได้ว่าหลักฐานเป็นสิ่งเดียวที่กำหนดสิ่งที่คุณเชื่อมุมมองแบบนี้เรียกว่าแนวคิดแบบหลักฐานนิยมผู้ที่ยึดแนวคิดหลักฐานนิยมอย่างเคร่งครัดจะพูดว่าไม่สำคัญเลยที่ผู้ต้องหาจะเป็นคู่สมรสของคุณควรประเมินหลักฐานจากมุมมองที่เป็นกลางและไม่ลำเอียงในฐานะบุคคลที่3อย่างเป็นกลางการตัดสินอุปนิสัยคู่สมรสของคุณถือเป็นข้อพิจารณาที่เหมาะสมแต่เมื่อพบลายนิ้วมือของเขาในที่เกิดเหตุนั่นถือเป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากขึ้นอย่างแน่นอนดังนั้นจากมุมมองของผู้ที่ยึดแนวคิดแบบหลักฐานนิยมคุณควรเชื่อว่าคู่สมรสของคุณมีความผิดหรืออย่างดีที่สุดก็คือยังไม่ตัดสินใจก่อนนักปรัชญาบางคนชี้ให้เห็นว่าแนวคิดแบบหลักฐานนิยมเป็นมุมมองที่มีเหตุผลมากที่สุดที่จะเชื่อแต่ทว่าผู้ที่ยึดแนวคิดหลักฐานนิยมคนอื่นๆในศตวรรษที่19อย่างวิลเลียมคิงคอนคลิฟฟอร์ดเชื่อว่าการติดตามหลักฐานยังคงเป็นสิ่งสำคัญในทางศีลธรรมเหตุผลหนึ่งสำหรับแนวคิดนี้คือการมีข้อมูลที่ดีและความเชื่อที่ถูกต้องมักมีความสำคัญอย่างมากต่อการสอบสวนการกระทำตามหลักจริยธรรมอีกเหตุผลหนึ่งคือความไม่สุจริตถือว่าไร้จรรยาบรรณและการปฏิเสธการติดตามหลักฐานถือเป็นการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อตนเองอย่างไรก็ตามอาจมีปัจจัยอื่นๆในทางจริยศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแม้ว่าหลักฐานที่สาวถึงคู่สมรสของคุณมีความน่าเชื่อถือแต่ก็มีโอกาสที่เขาจะเป็นผู้บริสุทธิ์จริงๆลองนึกดูว่าการเป็นผู้บริสุทธิ์นั้นมีความรู้สึกอย่างไรไม่มีใครเชื่อคุณแม้แต่แฟนคุณเองการไม่เชื่อใจคู่สมรสของคุณก็เสี่ยงที่จะทำร้ายจิตใจเขาอย่างสาหัสในช่วงเวลาวิกฤตที่เขาต้องการความช่วยเหลือจากนั้นลองพิจารณาว่าการไม่เชื่อใจนี้จะส่งผลอะไรต่อชีวิตการแต่งงานของคุณคงจะยากมากที่จะสานสัมพันธ์รักต่อไปกับคนที่คุณสงสัยหรือแม้แต่เชื่อว่าเขาคือฆาตกรคุณอาจจะพยายามแซงทำเป็นว่าคู่ของคุณไม่ได้เป็นคนก่อเหตุแต่คุณสามารถใช้ชีวิตต่อไปบนความหลอกลวงนั้นได้เหรอตามทฤษฎีของหลักจริยศาสตร์ที่เรียกว่าลัทธิปฏิบัตินิยมการพิจารณาตามหลักความเป็นจริงเช่นนี้บางครั้งก็สามารถนำไปสู่ความเชื่อแม้ว่าจะไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดก็ตามนักปฏิบัตินิยมบางคนถึงกับพูดว่าคุณต้องเชื่อใจคู่สมรสของคุณแต่มันจะเป็นไปได้ไหมที่จะเชื่อว่าคู่สมรสของคุณเป็นผู้บริสุทธิ์เพียงเพราะว่าคุณคิดว่ามันจะดีต่อความสัมพันธ์ของคุณหรือเป็นเพราะคุณคิดว่าคุณควรทำเช่นนั้นคุณอาจจะอยากเชื่อว่าเขาไม่ได้ก่อเหตุจริงๆแต่คุณสามารถควบคุมความเชื่อของคุณให้ได้แบบควบคุมการกระทำไหมล่ะดูเหมือนคุณไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่คุณอยากจะเชื่อได้เมื่อคุณกำลังเผชิญหน้ากับความจริงแต่ในขณะเดียวกันลองนึกถึงคำแก้ต่างของเขาเมื่อพูดมาถึงตรงนี้แล้วดูเหมือนว่าการควบคุมความเชื่อของเราในทางใดทางหนึ่งอาจเป็นไปได้แล้วคุณคิดอย่างไรล่ะเราสามารถควบคุมความเชื่อของเราได้ไหมถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วคุณจะเชื่ออะไรดีหากนั่นเป็นคู่สมรสของคุณฝึกฝนทักษะการใช้เหตุผลของคุณอย่างต่อเนื่องด้วยวิดีโอเหล่านี้และสมัครรับข้อมูลจากช่องของเราคุณจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเมื่อใดที่คุณต้องมีเครื่องมือเพื่อไขปริศนาทางจริยธรรม